อันนี้สิ่งที่โชคดีที่สุดคือการยังได้เห็นแสงตะวันในเช้าวันใหม่ครับไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ครับไม่มีอะไรเกินกว่าการที่ยังมีลมหายใจอยู่กับคนที่เรารักยังอยู่กับความฝันที่เรารักอยู่ขอให้ทุกท่านเดินทางแทนคนมากมายที่เขาไม่มีโอกาสได้เดินทางแล้วนะครับอยากจะไปอย่างที่ใดก็ต้องมารอยใครต่อใครพร้อมอยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายก็ต้องมารอวันเวลาก็จนมารู้